ก็สวัสดีพี่น้องชาวราชทัณฑ์นะคะแล้วก็เรือนจำจังหวัดนราธิวาสด้วยวันนี้นะคะเรือนจำจังหวัดนราธิวาสก็ได้มาณมัสยิดนูรุดดินก็จะลงพื้นที่เหมือนเดิมเลยนะคะลงพื้นที่ก็คือจะมาซ่อมในส่วนของรถจักรยานยนต์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะถ้าเกิดหลายคนยังไม่ได้ทราบว่าสำหรับสถานที่ที่ไรชาวจังหวัดนราธิวาสจะรู้จักกันในนามของหมู่บ้านปีเหล่งนั่นเองนะคะวันนี้ลงพื้นที่ลึกกันเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะในพื้นที่ที่ซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มที่จะทยอยกันมาและที่สำคัญฝนฟ้าก็เริ่มที่จะลงตกแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูสำหรับบรรยากาศโดยรอบหลับนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านก็ด้วยความห่วงใยนะคะก็ให้กรมราชทัณฑ์แล้วก็มอบหมายให้นายสุรินทร์จันเทพผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาสเข้าลงพื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็เกาะติดกับชาววิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์มาวันนี้เรียกว่าเข้าวันที่6แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเป็นวันที่7นะคะจะลงพื้นที่กันด้วยข้างหลังนะก็จะเป็นในส่วนของการซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะก็ทางเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ส่งน้องๆจากเรือนจำชั่วคราวโคกยามูมาช่วยเหมือนเดิมเลยร่วมกับน้องๆช่างของวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าคนที่ซ่อมไม่เป็นก็จะเป็นในส่วนของแรงงานนะคะเนี่ยยกไปละนะคะมุมนี้นะคะมุมนี้จะเป็นในส่วนของการรับซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะก็ได้น้องๆที่เห็นเสื้อสีแดงก็จะเป็นทีมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เป็นทีมในส่วนของวิศวะนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของน้องๆช่างของวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสก็จะเป็นเสื้อช็อปอาจจะมีความวุ่นวายเล็กน้อยนะคะเพราะว่าตอนนี้สถานที่ค่อนข้างที่จะคับแคบแล้วก็เรียกว่ามีผู้ที่ให้ความสนใจเยอะแยะเลยนะคะตรงนี้รวมถึงทั้งที่เด็กๆของเราทั้งนู้นเดี๋ยวก็แทนไปที่ทางนู้นเลยมันจะมีน้องๆของเรือนจำชั่วคราวโคกยามูซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่แล้วก็จะมีในส่วนของยกแรงงานยกของนะคะวันนี้ก็สถานที่และความวุ่นวายก็จะมาบังเกิดเพราะว่าสถานที่ค่อนข้างจะคับแคบและมีที่พ่อแม่พี่น้องให้ความสนใจเยอะแยะเลยนะคะนี่คือเบื้องต้นของการให้บริการณพื้นที่บ้านปีเหล่งนะคะอำเภอสุไหงคานีจังหวัดนราธิวาสซึ่งเราลงพื้นที่กันวันนี้ค่ะจมมากเลยนะโอ้ระดับน้ำเป็นด้านบนระดับน้ำตอนนี้คือระดับน้ำเรียกว่าท่วมหัวตามรอยขีดเลยโอ้เนี่ยระดับน้ำเป็นช่วงเก็บไม่ดีนะเดี๋ยวไม่พอมีไม่พอกับเหลือซ่อมยังไงก็ได้อย่าให้สกรูหายค่ะต้องที่ดูก่อนว่าด้านในเกิดว่าปกติถ้าเขาไม่เสียไฟนะแต่น้ำลดอ๋อค่ะอันนี้อาจารย์เป็นสอนสาขาเทคนิคช่างไฟเป็นอาจารย์ช่างไฟเทคนิคนราธิวาสนะคะก็สอนน้องๆเรือนจำชั่วคราวโคกยามูซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าไหวไหมคะดูท่าทางดูไหวรับผิดชอบดีอยู่แสดงว่าผ่านอยู่ได้อบรมอีกสักนิดนึงจะดีกว่านี้อาจารย์ยินดีไปเป็นอาจารย์สอนข้างในไหมคะยินดีนะคะแล้วก็ขอสวัสดีนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะผมนายกิตรุแสงอรุณนะครับจากสถาบันพัฒนา 25 นราธิวาสฝ่ายช่างยนต์นะครับและวันนี้ทางสถาบันเราก็ได้ร่วมกับทางโมโนโลได้ออกมาบริการประชาชน
ที่ประสบภัยน้ำท่วม กว่าจะจบทริปกันเลย ครับ ใช่ไหม ครั คะ บครับ แล้วอยากจะบอกนะคะว่าอาจารย์เนี่ยน่ารักมากอาจารย์เนี่ยได้เข้าไปเรียกว่ามีความสัมพันธ์ มีความผูกพันกับเรือนจำจังหวัดนราธิวาสด้วยอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์เนี่ยได้มีโอกาสไปเจอน้องๆเรือนจำยังไงบ้างคะ คือจริงๆแล้วทางสถาบันเราก็มี MOU กับทางเรือนจำอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็จะมีการเปิดฝึกอาชีพในเรือนจำโดยมีสาขาช่างไฟหรือก่ออิฐฉาบปูน แล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ที่ล่าสุดก็คือคาแคร์ล้างรถนะครับ ที่เราได้ไปเปิดฝึกให้กับผู้ต้องขังที่ใกล้จะปลด ใช่ค่ะ ครับ โอ้ตอนนี้คาแคร์ได้รับความนิยมมาก โอ้ เรียกว่าเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเพราะ ครั ว่า บ ได้ครูที่ดีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้อาจารย์ได้มาเจอลูกศิษย์ด้วยที่เรียนคาแคร์ด้วย แล้วก็ ใช่ ได้มาสัมผัสกับน้องๆเรือนจำชั่วคราวคงยามูเป็นยังไงบ้างคะฝีไม้ลายมือ ก็ขอชมเชยนะครับก็คือบางท่านก็ได้อบรมมาทางที่ทางสถาบันอบรมให้ แล้วก็ได้มามีความรู้ด้านช่างยนต์เราก็ได้ทางเรือนจำก็ได้พามาช่วยด้วย แล้วก็ได้ทำงานได้นะครับ ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับหลาย ๆ ส่วนภาคที่มาช่วยกันในครั้งนี้นะครับ โอ้เรียกว่าต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลย ค แส รับ ดงว่าถ้าจะเชิญเข้าไปในเรือนจำไปสอน ได้ครับ แต่ว่ายินดีจะไปกับเรา ยินดีครับ ทุก ยินดีครับ นะะ ครับ ต้องขอบคุณ ครับครับขอบคุณครับ ก็สำหรับวันนี้นะคะเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะนำโดยนายสุรินทร์จันเทพผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาสค่ะนำทีม น้องๆจากเรือนจำชั่วคราวโคกยามูมาทั้งหมด 15 คน แล้วก็นำพร้อมเจ้าหน้าที่อีก 5 นายนะคะ มาลงพื้นที่ ก็เรียกว่าผลการตอบรับดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของเราจะดำเนินการไปจนถึงช่วงเวลาช่วงบ่ายๆหรือประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ แล้วถ้าพรุ่งนี้จะไปที่ใดนะคะ เราก็จะมาทำภาพนำเสนอแล้วก็ให้ได้ชมกันอีกหวังว่าทุกๆคนจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ